โอเคมาครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องแผ่นรองเมาส์ตัวใหม่ที่ผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ลองใช้ไปลองใช้ไปแล้วประมาณสัก 3-4 วันครับก็คือเจ้าตัว Apex นะครับ by Tekusai เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับก็ต้องให้ถ้าให้พูดกันตรงๆเลยก็คือตัวเนี้ยกับตัว Phantom แล้วก็ตัวThe Beast เนี่ยที่เป็นแบรนด์บายเทคกุไซเนี่ยตัวนี้ออกมาเป็นตัวที่3แล้วนะครับซึ่งไอ้เจ้าตัวเนี้ยก็คือไซส์เนี่ยไซซิ่งเนี่ยเขาทำออกมาขนาดเท่าเดิมเลยครับก็คือ450คูณ500มิลนะครับผมแล้วก็ผิวเนี่ยก็ยังคงคอนเซปต์อยู่ก็คือเป็นแผ่นสปีดนะครับที่มี texture นะแต่ตัวเจ้าตัวนี้เป็นแผ่นแบบโคตติ้งนะครับซึ่งผมลองใช้แล้วประมาณ4วันนะก็ต้องยอมรับตรงๆนะว่าแผ่นเทรนแผ่นในยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นเทรนแผ่นแบบสปีดซะเกือบทั้งหมดเลยครับก็ตัวนี้ก็ทำออกมาเป็นสปีดเหมือนกันนะครับซึ่งเขาใช้คำว่าอันตราฟาสบ้างฟาเต็ดบ้างคือเต็มไปหมดเลยครับซึ่งผมก็มองว่าก็นะในตลาดตอนนี้มันก็มีแต่แผ่นสปีดนะครับพูดง่ายๆที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยจะมีพวกแผ่นบาลานซ์บ้างประปรายนิดหน่อยครับไม่เยอะก็ยังไงเดี๋ยวไปฟังกันในคลิปแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวมีให้ดูของในกล่องนะครับแล้วก็มีสรุปให้ฟังว่าหลังจากใช้มาแล้วประมาณสัก3-4 วันเนี่ยมันรู้สึกยังไงนะครับไม่มีสปอนนะครับพูดเองทั้งหมดก็ยังไงก็ใครเป็นแฟนของพี่หนวดเทคุไซเนี่ยก็อย่าเม้นแรงเนาะ โอเคครับไปเจอกันในคลิปครับไปครับก็ถ้าจะให้พูดสเปคของเจ้าตัวApex by Tekusai นะครับก็ขนาดพี่เขาอ่ะจะอยู่500คูณ450มิลลิเมตรนะครับความหนาอยู่2.3นะกระจกหนา1.5แผ่นชนิดอันตราสปีดแล้วก็ตัวพื้นผิวมี texture อยู่ในระดับสูงนะครับซึ่งตัว texture เนี่ยจะเป็นฟีดแบ็กในระดับสูงมากๆนะครับซึ่งปกติก็แผ่นรองเมาส์ในณปัจจุบันอาจจะไม่ได้สูงขนาดนี้แล้วนะครับสามารถเพิ่มแรงหยุดได้โดยการกดเมาส์ลงไปนะครับคือ push down effect นะครับแล้วก็มีการเคลือบสารเป็นโคตติ้งมานะผมว่าเคลือบน่าจะเคลือบหลายรอบด้วยนะเคลือบมานะครับรูปแบบขอบเป็นแบบ 2.5D ซึ่งขอบทำมาดีมากๆนะครับ 2.5D ที่ดีเลยนะครับอันนี้ยืนยันนะครับส่วนฐานใช้เป็นตัว PU ซึ่งผมก็มองว่ามันไม่ค่อยหลุดโต๊ะเท่าไหร่อ่ะแต่กับผมมันไม่มีปัญหานะมันไม่มีปัญหานะครับซึ่งทางแบรนด์เขาบอกว่ามันเป็นHoney Comp PU รูปแบบใหม่ยึดโต๊ะยึดเกาะโต๊ะได้ดีซึ่งผมก็กับผมไม่มีปัญหากับเพื่อนโต๊ะบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีปัญหาได้นะครับแล้วก็ Apex นะครับถูกผลิตออกมาทั้งหมด 2,500 แผ่นทั่วโลกนะครับรันนัมเบอร์ทุกแผ่นนะแล้วก็ไอ้250แผ่นทั่วโลกเนี่ยไอ้ตัวที่อยู่ในไทยเนี่ยมีทั้งหมด250แผ่นนะครับก็ยังไงถ้าใครสนใจอยากซื้อนะฝากซื้อใน Affiliate หรือในลิงก์ใต้คลิปด้วยนะครับผมก็จะได้ค่าขนมนิดๆหน่อยๆนะครับจากทางร้านนะครับแผ่นนี้จัดจำหน่ายโดยตัวแทนจัดจำหน่ายในไทยเนี่ยจะเป็น Mouse Innovation นะแต่เขาไม่ได้สปอนนะผมก็พูดกันตรงๆแหละไม่อยากจะอวยมากมายนะครับเจอกันของเทคุไซนะครับล้นๆนะครับก็ไม่อยากจะบ่นแต่ก็บ่นไปหลายทีแล้วนะครับเหมือนกันก็โอเคเดี๋ยวไปฟังสรุปกันต่ออีกหน่อยครับผมโอเคก็อันนี้เป็นพอดีเมื่อกี้ลืมนะพอดีถ่านไม้บรรทัดมันหมดนะครับเดินไปซื้อที่เซเว่นมาเหนื่อยจัดเลยโอเคเดี๋ยวจะวัดความหนามันให้ดูนะครับความหนานะ2.3เพื่อนๆ2.4ก็ถือว่าเป็นขนาดเท่ากับที่เขาเขียนมาในสเปคนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะก็ถือว่าโอเคอยู่อย่างน้อยๆก็บอกสเปคตรงนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปตรงอื่นต่อเพราะพอดีตัดคลิปไปเมื่อกี้กะว่าจะเสร็จแล้วก็ไม่เสร็จต้องเดินไปซื้อนะครับไงเจอกัน
ไปในคลิปครับโอเคเดี๋ยวเรามาส่องผิวกันนะครับว่าไอตัวผิวเจ้า Apex by Tectusite เนี่ยผิวมันจะเป็นยังไงนะคือต้องพูดตรงๆนะว่าผิวเขาเนี่ยมันออกจะไปในทางแบบมี texture หน่อยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะทั้งที่แผ่นในปัจจุบันเนี่ยนอกจากจะสมูทแล้วนะครับ texture ก็เหลือน้อยลงด้วยนะแต่ก็ดีแหละนานๆทีจะเจอแผ่นที่มี texture เยอะขนาดนี้นะเดี๋ยวส่องให้ดูเห็นกันไหมเพื่อนๆเหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมใส่ภาพไว้ให้นะครับเดี๋ยวเจ้าแผ่นเทคูไซนี้ผมถ่ายให้สัก2 มุมเลยคือถ้าดูจากกล้องเนี่ยพูดกันตรงๆเลยนะว่ามันมี texture อยู่พอสมควรเลยโอเคเดี๋ยวไปฟังสรุปกันสำหรับเจ้า Phantom by Apex by Tectusite นะครับไปก็ถ้าจะให้สรุปง่ายๆเลยนะไอ้เจ้าตัว Apex by Tectusite เนี่ยมันคือผิวเหมือน Phantom แล้วก็โค้ดมาให้มันมีความเร็วเพิ่มนะครับข้อดีเอาข้อดีก่อนข้อดียังไม่ใช่ข้อติข้อดีเลยที่แน่ๆเนี่ยผมบอกเลยนะว่าผิวมันอะติดพื้นติดแขนน้อยมากติดแขนน้อยมากอันนี้จากใจอันนี้จากใจเลยอันนี้จากใจเพราะว่าถ้าเป็นตัวก่อนน่ะยังมีติดแขนบ้างนะครับนี่นะดูดิไม่ได้จับแผ่นนะครับไม่ได้จับแผ่นเห็นปะอันนี้ฉีดน้ำลงไปเลยนะเนี่ยดูเนี่ยสบายจัดเลยครับ คืออันนี้ต้องชม อันนี้คือข้อพิสูจน์เลยว่าเรื่องนี้เขายังทำได้ดีอยู่นะครับ ซึ่งตัวแพนทอมก็ถือว่าทำได้ดีนะ แต่ตัวนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็อันนี้เป็นฟีดดอทของแบรนด์ Orbital นะครับ ซึ่งมันอาจจะวัดอะไรมากไม่ได้นะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะไอ้นี่ให้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นฟีดของตัวเอ่อ โอเคไมตาเรนะครับแล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับเป็นฟีดของอะไรวะเนี่ยโค้ดกายไซโคนโปรนะครับซึ่งผมมองว่า2ตัวนี้มีความคล้ายกันอยู่นะครับคือต้องบอกกันก่อนนะไอ้คำว่า push down effect ของเขาเนี่ยหรือสามารถลดเพิ่มแรงหยุดลงไปได้ถ้าเรากดเมาส์เนี่ยผมบอกตรงนะมันเพิ่มได้ก็จริงครับแต่มันนิดเดียวนะครับนิดเดียวเลยซึ่งพูดกันตรงๆเราใช้แผ่นรองเมาส์กระจกเนาะผมว่าเรามาหยุดเมาส์ด้วยข้อมือดีกว่านะครับไอการที่จะไปลดแรงหยุดด้วยการพุทดาวหวังไว้พึ่งพุทดาวเอฟเฟกของมันเนี่ยผมบอกว่ามันยังพึ่งไม่ได้นะมันยังพึ่งได้ไม่ดีเท่าไหร่ดูนะครับดูความเร็วของตัวนะครับ เห็นปะอันนี้คือไมตาเรนะครับไมตาเรคือตัวผิวเขามี texture จริงครับเขามี texture จริง แต่ว่าเอ่อด้วยความที่ผิวโคตติ้งมาแล้วก็มันจับมันเจอ texture แต่มันดูลื่นมันดูไวมากครับเห็นปะเราไม่ได้เราไม่ได้นี่ปล่อยแรงมากนะคือมันก็ลื่นอยู่พอสมควรซึ่งผมก็มองว่าโอเคก็ถือว่าเป็นแผ่นรองเมาส์สายสปีดที่โอเคเรามาดูโค้ดกายใส่โคนโปรนะติด4 ดอทเหมือนกันทุกอันนะครับเห็นปะใช้กับโค้ดกายจะช้ากว่าหน่อยเนี่ยดูดิความเร็วของมันเอานิ้วแตะหมุนได้เลยนะครับก็คือถ้าถามผมตรงๆแผ่นนี้คือเป็นแผ่นรองเมาส์ที่ใช้คำจำกัดความว่าอะไรล่ะแผ่นสปีดแรงหยุดไม่มากแล้วกันครับเป็นแผ่นสปีดที่เร็วกว่าแพนทอมแล้วก็แรงหยุดไม่มากถ้าถ้าเทียบกับอะไรเหรอ
ถ้าเทียบกับตัวเรียวอ่ะผมว่าตัวเรียวยังเร็วกว่าตัวเรียวยังเร็วกว่าครับยังเร็วกว่าอยู่หน่อยนึงนะครับความรู้สึกส่วนตัวผมนะครับไม่ใช่ทุกคนที่ใช้อาจจะตัดสินไม่ได้นะครับอันนี้ตัวผมคนเดียวนะครับซึ่งผมมองว่าแผ่นสปีดเดี๋ยวนี้มันเยอะไปหมดครับแล้วก็ใครอยากจะมาแผ่นกระจกเนี่ยผมแนะนำให้เริ่มที่แผ่นบาลานซ์ก่อนนะครับไม่แนะนำให้กระโดดมาแผ่นสปีดเลยยกเว้นว่าคุณเป็นขวัญใจนักซิ่งอ่ะอยากจะใช้ความเร็วอ่ะก็เอาก็เอา ก็เอาแต่ว่าถ้าตัวผมแนะนำอ่ะผมแนะนำไปทางแผ่นบาลานซ์ก่อนนะครับถ้าจะเริ่มต้นแผ่นแรกนะในคลิปของผมในช่องเนี่ยมีเยอะเลยนะครับแผ่นบาลานซ์ลองไปเลือกดูรีวิวก่อนได้นะครับแต่ว่าถ้าถามผมโดยส่วนตัวผมเลยอ่ะผมก็ยังแนะนำแผ่นบาลานซ์ก่อนอยู่ดีนะครับแต่ว่าถ้าใครต้องการความเร็วแรงทะลุนรกของเจ้าตัวนี้นะครับก็คือให้คำจำกัดความนะว่าเร็วนะครับหยุดมีแรงหยุดแต่ไม่มากนะครับมีแรงหยุดแต่ไม่มากเร็วคือเร็วเลยแล้วก็มีแรงหยุดไม่มากแผ่นมี texture นะครับมี texture คือจับลงไปรู้เลยว่าเนื้อมันไม่เรียบอะครับก็ลองกันดูคือก็พูดตรงๆว่าอย่างน้อยๆอ่ะตัวเนี้ย QC ดีกว่าแพนทอมแน่นอนนะครับแล้วก็ 2,500 แผ่นทั่วโลกครับในไทยมีอยู่250ก็ใครยังตัดสินใจไม่ได้ก็ไม่ต้องรีบก็ได้นะครับหรือถ้าใครอยากได้แล้วแบบโอ้โหต้องการก็ลองดูครับลองซื้อดูผมแนะนำว่าถ้าใครเป็นสายแผ่นสปีดและเป็นแฟนเทกูไซก็อันนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้โอเคอย่างน้อยๆเรื่อง QC เนี่ยเรียบมีให้เห็นเลยว่าดีขึ้นนะครับตัวนี้เป็น run number นะครับเป็น run number เดี๋ยวผมเอาให้ดูนี่นะครับบนตัวแผ่นนะครับ run number บนตัวแผ่นนะผมได้แผ่น 1431 นะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีแผ่นรองเมาส์ตัวอื่นมาอีกนะครับก็ผมเพิ่งได้ SP005 มานะครับก็อยู่ใต้เจ้าแผ่นตัวนี้แหละใต้เจ้าแผ่น Apex นี่แหละก็ยังไงเดี๋ยวรอชมกันด้วยนะครับกัดฟันซื้อวอลแฮกมาสัก1 อันเดี๋ยวเขาจะหาว่ามีไม่ครบทุกยี่ห้อแล้วเอามานั่งพูดให้มัวเมียไปหมดนะครับก็ยังไงผมขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมแล้วก็เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ